สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KTS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องสาปซ่อนรักเป็นตำนานคำสาปของต้นตระกูลยินดีพงษ์ปรีชาที่เล่าต่อกันมาว่าถูกสาปแช่งให้เหลือเพียงผู้หญิงและแม่ไม้เมื่อเจ้าสัวปทูลูกชายคนสุดท้ายของตระกูลตกตึกตายโดยไม่ทราบสาเหตุตระกูลยินดีพงษ์ปรีชาที่เหลือเพียงสะใภ้และลูกสาวจึงเกิดศึกสตรีห้ำหั่นแย่งชิงสมบัติมูลค่ามหาศาลที่นำมาซึ่งโศกนาฏกรรมความรักโลภโกรธหลงจากเบื้องลึกของหัวใจมนุษย์อันลึกลับซับซ้อนอาถรรพ์คำสาปแช่งใดๆไม่น่ากลัวเท่าความรักโลภโกรธหลงในใจมนุษย์และนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานคำสาปตระกูลยินดีพงษ์ปรีชาหนูหนิงลูกสาวบุญธรรมวัย 23 ของเจ้าสัวปทูและคุณนายหงส์สองสามีภรรยาที่ช่วยกันสร้างอาณาจักรพื้นที่ทองคำของตระกูลยินดีพงษ์ปรีชาให้มีมูลค่ามหาศาลหนูหนิงเด็กสาวสมองใสที่ฉลาดเป็นกรดไม่ยอมคนที่เพิ่งบินกลับมาจากเรียนโทการตลาดที่อเมริกาแต่เธอกลับตรงมาที่มหาวิทยาลัยในตัวเมืองก่อนเพื่อมาเจอกับซันหนุ่มนักกฎหมายปีที่ 4ที่กำลังถูกฝึกให้เป็นทนายประจำตระกูลแทนทนายภูมิทนายวัยเกินเกษียณประจำตระกูลที่ไว้ใจกันมาตั้งแต่รุ่นอากงโดยที่ทนายภูมิเป็นครูที่ถ่ายทอดทุกอย่างให้กับซันจนหมดทั้งที่ซันเป็นเพียงแค่เด็กในบ้านลูกชายของศักดิ์คนขับรถคนสนิทเก่าแก่ของเจ้าสัวสำหรับหนูหนิงในสายตาเธอซันคือพี่ชายที่โตมาด้วยกันที่ดูแลปกป้องเธอจากการถูกเหยียดและรังเกียจจากเหล่าป้าอาที่มองว่าเธอคือเด็กที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าที่คุณนายหงส์อุปโลกขึ้นมาเพื่อคุบสมบัติของตระกูลทั้งที่ในความเป็นจริงกิจการของตระกูลยินดีพงษ์ปรีชาเติบโตต่อยอดทรัพย์สมบัติมหาศาลได้ขนาดนี้ก็เพราะเจ้าสัวและคุณนายแค่2 คนเท่านั้นซันเป็นคนฉลาดลุ่มลึกเขาทำตามคำสั่งของผู้เป็นพ่ออย่างเคร่งครัดที่เน้นย้ำเสมอว่าเจ้าสัวและคุณนายมีบุญคุณท่วมหัวซันจึงโตมาพร้อมกับภารกิจที่ฝังหัวไว้ว่าต้องซื่อสัตย์ต่อตระกูลยินดีพงษ์ปรีชาและต้องดูแลหนูหนิงเท่าชีวิตเจ้าสัวปทูลูกชายคนสุดท้องของตระกูลยินดีพงษ์ปรีชาที่ยืนอยู่บนด่านฟ้าของตลาดทิ้งดิ่งล่างตัวเองลงมาดับสยองคาที่โดยไม่ทราบสาเหตุหลังจากที่หนูหนิงกลับมาได้ไม่นานหนูหนิงเสียใจกับการจากไปอย่างกระทันหันแต่ซันมีความข้องใจในการตายของผู้เป็นเจ้านายทั้งที่ผลการชันสูตรและหลักฐานกล้องวงจรปิดเห็นชัดว่าเจ้าสัวปทูขึ้นไปบนตึกด้วยท่าทีเหม่อลอยเพียงลำพังแต่ซันมั่นใจว่าเจ้าสัวปทูไม่มีทางฆ่าตัวตายอย่างแน่นอนนั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นในการสืบหาเงื่อนงำการตายของเจ้าสัวในงานศพของเจ้าสัวเป็นที่สนใจของสื่อและคนใหญ่คนโตตั้งแต่ระดับจังหวัดจนถึงระดับประเทศครอบครัวกงสีใหญ่ที่ณเวลานี้เหลือเพียงผู้หญิงสะใภ้และลูกสาวในเจเนอเรชันที่2พี่น้องของเจ้าสัวอันประกอบด้วยสมาชิกในครอบครัวดังต่อไปนี้คนแรกคือซอเจินสะใภ้ใหญ่และพริงลูกสาวเนี่ยและลูกของพัดสินลูกชายคนโตของตระกูลที่ตายไปตั้งแต่เมื่อ20 ปีก่อนทำให้การดูแลกิจการตกมาอยู่ในมือของเจ้าสัวปทูลูกชายคนที่2ซอเจินถึงจะไม่ช่างพูดแต่ก็วางตัวเย่อหยิ่งในฐานะสะใภ้ใหญ่และตามใจลูกสาวมากแบบที่อยากได้อะไรก็ต้องได้ถัดจากซอเจินก็คือคุณนายหงส์สะใภ้รองเมียของเจ้าสัวปทูลูกชายคนที่2ซึ่งเพิ่งเสียชีวิตลงหมาดๆโดยหงส์
ได้รับหนูหนิงมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมรักเหมือนลูกแท้ๆคนต่อมาคือภัทราลูกสาวคนที่3หรืออาภัทของหนูหนิงที่หนูหนิงไม่กล้าสบตาที่สุดในบ้านภัทรามีรังสีอำมหิตบางอย่างมีบารมีในฐานะนักการเมืองท้องถิ่นอยู่บ้างทำให้วางอำนาจและทึกทักเอาเองว่าที่กิจการของตระกูลรุ่งเรืองใหญ่โตได้จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะบารมีเส้นสายของตนด้วยภัทราจึงวางอำนาจและพยายามจะกดหัวคุณนายหงส์พี่สะใภ้ไว้แต่กลับไม่เคยเอาคุณนายหงส์ลงได้สักครั้งเพราะบารมีความเป็นราชินีในบ้านภัทรามีลูกชายคนเดียวคือเทียนถึงจะเป็นหลานชายคนโตแต่ด้วยภัทราเป็นแค่ลูกสาวเทียนที่เป็นเพลย์บอยเจ้าเสน่ห์ก็เป็นได้แค่หลานนอกตระกูลอยู่ดีและน้องคนที่4 5 6ก็เป็นหญิงล้วนคือพีทพาและเพลิน3พี่น้องที่ไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันขี้เมาขี้ฉาและขี้งกพีทเป็นไม้ผัวทิ้งส่วนพาและเพลินเป็นสาวเทือกขึ้นคานพีทมีลูกสาวสายหวานไว้ดูต่างหน้า1 คนคือแคทที่เดิมชื่อคทาพีทแถจน4 ข้างถลอกไปว่าที่แคทตุ้งเต้งเป็นผู้หญิงเพื่อแก้เคล็ดคำสาปของตระกูลพอเธอแค้นสามีจนให้แคทกลับมาใช้นามสกุลยินดีพงษ์ปรีชานั่นเองแคทจึงยังดูสวยใสสุขภาพดีไม่มีอันเป็นไปจนถึงทุกวันนี้แคทเลยถือโอกาสแสดงตัวตนเป็นชายสายหวานได้อย่างเปิดเผยและแคทเป็นญาติเพียงคนเดียวที่หนูหนิงคบได้อย่างสบายใจเมื่อไม่มีเจ้าสัวพทูคุณนายหงส์จึงเหมือนเป็นประมุขในบ้านมาดนามพญาอันสง่างามฉลาดหลักแหลมไม่เกรงกลัวใครที่ต่อให้เหล่าแม่ไม้และสาวแก่แห่งตระกูลยินดีพงษ์ปรีชาพยายามจะโค่นเธอแต่ไม่มีใครเทียบรัศมีเธอได้เพราะเธอมีทั้งพระเดชพระคุณที่บ่าวพลายและพนักงานทุกคนนับถือยำเกรงอย่างมากแต่พี่น้องทุกคนต่างคัดค้านว่าหนูหนิงเป็นแค่ลูกบุญธรรมไม่ใช่สายเลือดและไม่นับว่าเป็นหลานหนูหนิงและคุณนายหงส์จึงตกอยู่ในฐานะผู้ถูกกระทำทันทีจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งเกิดขึ้นเมื่อเจ้าสัวพทูได้ทำพินัยกรรมไว้2 ฉบับณวันเปิดพินัยกรรมพี่น้องได้มารวมตัวกันครบรวมทั้งทนายภูมิร่วมเป็นสักขีพยานและเป็นผู้เปิดพินัยกรรมซึ่งหงส์ก็มีพินัยกรรมฉบับเดียวกับที่ทนายภูมิมีอยู่ด้วยเพื่อเป็นการยืนยันว่าพินัยกรรมไม่ได้ถูกดัดแปลงแก้ไขส่วนแบ่ง 50% ของพทูขอยกให้นางดุจหงส์และนางสาวนาธิดายินดีพงษ์ปรีชาเป็นจำนวนเท่ากันคนละ 25%พี่น้องไม่พอใจมากที่หงส์และหนูหนิงได้ส่วนแบ่งของพทูแต่พี่น้องไม่มีใครได้เลยทั้งที่เป็นสมบัติของตระกูลแต่จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่แท้จริงนั้นได้เกิดขึ้นเมื่อทนายภูมิแจ้งว่าเจ้าสัวพทูได้ทำพินัยกรรมไว้อีกฉบับซึ่งถือเป็นข้อหักล้างกับฉบับที่อ่านไปทนายภูมิได้อ่านพินัยกรรมฉบับใหม่ที่เจ้าสัวพทูได้จัดสรรส่วนแบ่งให้หงส์ 10% หนูหนิง 20%และให้ซัน 20%ซึ่งเป็นการประกาศว่าซันคือลูกในสายเลือดของเจ้าสัวพทูหงส์โกรธจัดทำลายพินัยกรรมขาดกระจุยแต่ซันมีพินัยกรรมอีกฉบับสงครามการแย่งชิงจึงก่อตัวขึ้นเมื่อหงส์ทำทุกวิถีทางเพื่อขัดขานพินัยกรรมส่วนเจินพัทธาพิษพาและเพลินต่างก็พยายามโน้มน้าวซันให้มาเป็นพวกของตนหงส์จะยอมให้ลูกคนใช้ที่เธอเกลียดเข้าไส้มาหุบส่วนแบ่งไปไม่ได้หงส์ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจสร้างธุรกิจและประคับประคองตลาดยินดีมาจนกลายเป็นศูนย์กลางการค้ามาได้ขนาดนี้เธอจะไม่มีวันยอมให้ลูกขี้ข้ามาฉุบมือเปิบเด็ดขาดคุณนายหงส์รักหนูหนิงยิ่งกว่าแก้วตาดวงใจถึงจะเป็นแค่เด็กกำพร้าที่เจ้าสัวพทูและคุณนายหงส์บังเอิญไปเจอที่โรงพยาบาล
ในวันที่หนูหนิงถูกแม่ใจยักษ์ทิ้งไปโดยไม่มีใครรู้เลยว่าทั้งหมดเป็นแผนการของคุณนายหงเองแท้ที่จริงแล้วหนูหนิงเป็นหลานแท้ๆลูกของน้องชายเธอเองที่เธอวางแผนให้แม่ของหนูหนิงแกล้งทิ้งลูกไว้ในวันที่เธอและเจ้าสัวต้องไปโรงพยาบาลพอดีและปมที่ซ่อนบาดลึกในใจของคุณนายหงคือเธอเคยให้กำเนิดลูกชายเจ้าสัวพยายามแก้เคล็ดทุกอย่างแต่ลูกใหญ่วัย8 ปีก็จมน้ำตายโดยเธอฝังใจมาโดยตลอดว่าพัฒนาคือคนที่ฆ่าลูกเธอคุณนายหงแทบขาดใจตายยิ่งตอกย้ำเรื่องความเชื่อคำสาปของตระกูลเข้าไปอีกถึงแม้เจ้าสัวจะรักและเอ็นดูหนูหนิงมากแต่ก็เหมือนจะมีระยะห่างที่คุณนายหงก็รู้สึกได้และสงสัยมาตลอดไม่ว่าจะสอนหนูหนิงทำอะไรจะต้องมีซันเรียนอยู่ด้วยทุกครั้งถึงแม้ซันจะเจียมตัวและฉลาดในการวางตัวแต่คุณนายหงก็กลับไม่สบายใจลึกๆทำให้คุณนายหงขวางทางรักของทั้งคู่มาตลอดคุณนายหงฉลาดพอที่จะแสดงบารมีด้วยการให้หนูหนิงวัดกันหมัดต่อหมัดด้วยการบริหารงานแข่งกับเหล่าบรรดาพี่น้องที่ไม่เอาไหนในตระกูลหนูหนิงทำได้ดีกับการเป็นผู้จัดการตลาดแต่เป็นที่หมั่นไส้ในบรรดาพี่น้องอยู่ดีเมื่อถึงวันเลือกตั้งประธานตลาดหงผู้ซึ่งทะนงตนว่าอย่างไรเสียตำแหน่งนี้ก็เป็นของตนอยู่ตลอดไม่มีใครแย่งไปได้แต่เมื่อพัฒนามีแรงฮึดสู้เพื่อจะช่วงชิงส่วนแบ่งที่ควรจะเป็นของพี่น้องในตระกูลไม่ใช่ของพวกสะใภ้พัฒนาจึงลงแข่งช่วงชิงตำแหน่งประธานผลการเลือกตั้งออกมาว่าพัฒนาถูกเลือกให้เป็นประธานตลาดยินดีซึ่งอาจได้มาด้วยวิธีสกปรกใดๆก็ตามแต่เรื่องนี้ทำให้หงเจ็บใจอย่างหนักจนต้องมีการสั่งสอนกันบ้างถ้าเพียงแค่ตำแหน่งประธานตลาดก็คงทำได้แค่หงเสียหน้าเท่านั้นแต่เหตุใดทำไมหงต้องสั่งสอนพัฒนาเพราะความจงเกลียดจงชังจากเหตุการณ์ในอดีตการวางแผนร้ายต่างๆของเหล่าป้าอาโดยเฉพาะพัฒนาได้เริ่มขึ้นทุกคนพุ่งเป้าลดตัวหารมรดกไปที่หนูหนิงทันทีพอไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของตระกูลทางด้านเทียนมีเบื้องหลังที่ทำให้รวยผิดปกติที่เกิดจากการเปิดบ่อนการพนันสัญจรแต่ไม่มีใครกล้ายุ่งเพราะบารมีแม่หารู้ไหมว่าเพราะบ่อนนั้นทำให้วันชัยผู้เป็นพ่อต้องมาตายเพราะปกป้องเทียนพัฒนาเสียใจมากหลังจากที่ทราบข่าวว่าสามีถูกยิงจึงพุ่งเป้าว่าเป็นฝีมือของหงจากนั้นไม่นานซันที่ตามหาแม่บังเกิดเกล้ามาตลอดก็ได้พบกับแม่แท้ๆและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเพียงไม่กี่วันแม่ก็จมน้ำตายซันเองก็สงสัยหงผู้หญิงที่เกลียดซันชัดเจนมาตั้งแต่ซันยังเด็กแต่ด้วยไม่มีหลักฐานเอาผิดซันจึงต้องเป็นทางผู้พิทักษ์หนูหนิงและคอยสืบเงื่อนงำการตายต่างๆยิ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ยิ่งสืบก็เหมือนจะยิ่งเจอปมอันซับซ้อนทุกคนเหมือนพร้อมจะเป็นผู้ต้องสงสัยและมีอันตรายมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเริ่มมีเหตุการณ์ปองร้ายกันในบ้านทำให้ซันและหนูหนิงยิ่งรู้สึกผูกพันกันและยิ่งอุปสรรคมากทั้งคู่กับยิ่งแน่นแฟ้นและขาดกันไม่ได้ถึงแม้ในบางครั้งจะมีเรื่องราวที่ทำให้หนูหนิงเข้าใจซันผิดไปบ้างก็ตามแต่ทั้งหมดไม่มีอุปสรรคใดที่ใหญ่ไปกว่าคุณนายหงที่เห็นพัฒนาการความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังไม่พอใจอยู่ลึกๆจนซันรู้สึกได้จึงพยายามวางตัวให้เป็นแค่พี่เลี้ยงที่เจียมตัวของหนูหนิงเท่านั้นจนทำให้หนูหนิงน้อยใจในหลายๆครั้งการแย่งชิงกลั่นแกล้งและเหมือนจะมีการวางแผนทำให้เกิดอุบัติเหตุถึงขั้นเกือบตายลุกลามสู่ทุกคนต่างคนเริ่มไม่ไว้ใจกันพอการทำให้ใครตายไปยิ่งทำให้ตัวหาสมบัติน้อยลงไปด้วยเหตุการณ์ยิ่งเลวร้ายเมื่อรถแคทเกิดอุบัติเหตุจนคมกระจกที่แตกบาดคอเสียชีวิตสยองและคนสุดท้ายที่อยู่กับแคทคือหนูหนิงต
ตำนานคำสาปยิ่งถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้งผิดเครียดและคลั่งจนฆ่าตัวตายทุกคนยิ่งเริ่มระแวงกันและพุ่งเป้ามาที่หนูหนิงเมื่อผลการชันสูตรศพออกมาว่าสิ่งที่ทำให้แคทเสียชีวิตเกิดจากมีดไม่ใช่กระจกทำให้หนูหนิงเสียใจมากเพราะแคทเป็นญาติสนิทเพียงคนเดียวที่เธอมีแต่ซันสงสัยว่าทางการตายของแคทและอาพีทมีบางอย่างผิดปกติอาพีทถึงจะเสียใจมากแต่ก็เป็นคนขี้กลัวเกินกว่าจะทำร้ายตัวเองแต่อาการคลุ้มคลั่งแทงตัวเองตายต่อหน้าพี่น้องเป็นการคลั่งที่เหมือนโดนยากล่อมประสาททุกคนก็ดูเหมือนมีเหตุจูงใจให้น่าสงสัยทั้งสิ้นโดยคาแรคเตอร์ของตัวละครคนที่หนึ่งกระทิงขุนนรงค์รับบทเป็นซันเป็นคนฉลาดลุ่มลึกเจียมตัวแต่ก็ทะนงในศักดิ์ศรีเมื่อโดนดูถูกว่าหมายปองหนูหนิงเพราะหวังสมบัติเขาจึงวางตัวเป็นพี่ชายและที่ปรึกษาจนไม่กล้าแสดงความรู้สึกที่แท้จริงลูกชายคนขับรถเก่าแก่ของตระกูลที่ถูกชุบเลี้ยงส่งเสียให้เรียนเป็นอย่างดีกตัญญูและรู้บุญคุณคนขั้นสุดตั้งใจทำงานเพื่อตอบแทนคุณตระกูลยินดีพงษ์ปีชาฉลาดทันคนช่างสังเกตแต่ไม่กระตกกระตากวางตัวดีในความเงียบและเจียมตัวซันแอบชอบหนูหนิงคุณหนูของตระกูลยินดีพงษ์ปรีชามาตั้งแต่เด็กได้แต่เฝ้าดูแลมิห่างแต่ไม่กล้าแสดงความรักมากเพราะเป็นแค่เด็กในบ้านรักเดียวใจเดียวไม่เคยหวั่นไหวแม้ผิงจะยั่วก็ตามคนที่สองนิชาณัฐนิชารับบทเป็นหนูหนิงลูกบุญธรรมของเจ้าสัวปทุและคุณนายหงส์ฉลาดปราดเปรียวไม่ยอมคนรักในความถูกต้องเธอมีวิธีเอาคืนญาติที่หาเรื่องเธอได้แสบเสมอกตัญญูรักพ่อและแม่บุญธรรมมากทำงานเก่งช่วยกิจการธุรกิจครอบครัวได้ดีจนญาติหมั่นไส้รักและปลื้มซันคนเดียวมาตั้งแต่เด็กรักใครรักจริงไม่หลงกลใครที่มาเป่าหูให้ไม่ไว้ใจคนรักหัวสมัยใหม่จนกล้าแสดงความรู้สึกที่มีกับซันมากกว่าที่ซันแสดงออกและเป็นเรื่องเดียวที่ทำให้เธอมีปัญหากับแม่คนที่สามใหม่เจริญปละรับบทเป็นคุณนายหงส์ราชินีของบ้านตระกูลยินดีพงษ์ปีชาสง่าหน้าเกรงขามเป็นนักวางแผนทำงานเก่งเป็นมันสมองของธุรกิจตระกูลขยันอดทนรู้จักรอเวลาที่เหมาะสมเมื่อเจ้าเสือตายเธอจึงกลายเป็นประมุขในบ้านคนที่สี่แหม่มคัทริยารับบทเป็นภัทราลูกสาวคนที่สามของตระกูลหญิงยโสเจ้ายศเจ้าอย่างโลภอยากได้สมบัติของตระกูลทั้งที่ไม่ได้มีส่วนทำให้งอกเงยฉลาดในการใช้มือคนอื่นจัดการศัตรูเป็นนักการเมืองท้องถิ่นยิ่งทำให้คิดว่าตัวเองมีบารมีเหนือคนอื่นแต่ทุจริตกินนอกกินในเอื้อประโยชน์ให้แก่ตัวเองและลูกมีสามีแล้วแต่ข่มสามีจนเหมือนไม่มีตัวตนเป็นที่พึ่งของน้องๆตระกูลยินดีพงษ์ปรีชารักแค่พี่น้องสายเลือดเดียวกันแต่จงเกลียดจงชังบรรดาสะใภ้งัดข้อกับหงส์ตั้งแต่ต้นจนจบถือคติสมบัติต้องเป็นของคนในสายเลือดเดียวกันเท่านั้นและคนที่ห้าโบทธารารับบทเป็นเทียนเพลย์บอยหนุ่มหล่อหลงตัวเองกลางก็ล่อนเจ้าชู้ลูกคนเดียวของภัทราและพ่อที่เป็นข้าราชการระดับกลางๆของจังหวัดจึงไม่กล้าหือกับภัทราที่เป็นนักการเมืองระดับจังหวัดชอบเล่นการพนันจนร่ำรวยจากการแอบเปิดบ่อนลับๆชอบหนูหนิงคิดจะรวบหัวรวบหางเพื่อยึดสมบัติส่วนใหญ่ของตระกูลมาเป็นของตัวเองให้ได้แต่สุดท้ายแล้วใครจะรู้คุณนายหงส์ราชินีของบ้านมีความฉลาดลุ่มลึกในการทำธุรกิจภัทราผู้มีอิทธิพลทางการเมืองและยึดมั่นถือมั่นในสายเลือดที่แท้จริงของตระกูล
พากับเพลินน้องเล็กที่ดูไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของใครแต่กลับรู้ความเคลื่อนไหวของทุกคนในบ้านดีที่สุดที่สำคัญไม่มีสามีและลูกคอยดูแลสิ่งที่จะทำให้ทั้งคู่อยู่รอดคือสมบัติของตระกูลหรือจะมีผู้บงการจากภายนอกที่รู้ความแค้นและแรงสาปแช่งของตระกูลยินดีพงษ์ปรีชาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันผู้อยู่ในเงามืดและเป็นเงาติดตามคอยเก็บกวาดสมบัติมหาศาลของตระกูลนี้ใครคือผู้บงการตัวจริงพลังรักจะนำทางให้ซันกับหนูหนิงล้างอาถรรพ์คำสาปหาคนผิดได้สำเร็จหรือไม่มาร่วมสืบค้นและเอาใจช่วยพวกเขาทุกคนกันได้ในละครเรื่องสาปซ่อนรักทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นาทีออกอากาศตอนแรกวันจันทร์ที่ 5 กันยายนค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe แล้วก็ติดตามให้กวางด้วยนะคะและคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลยขอบคุณค่ะ